คือสิ่งที่แบบต้องขอบคุณที่เราเอาไปมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะดีอะ Mom แสนช่วยไว้ how do I look ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรานะคะที่ผ่านมาใช่ไหมคลิปส่วนมากก็จะเป็นแบบคลิปชิลๆไปกินข้าวหรือว่าเป็นคลิปอยู่บ้านเป็นหลักนะคะก็คลิปล่าสุดนะก็จะเป็นคลิปที่ไปเที่ยวระยองมาถ้าใครสนใจทริประยองก็สามารถ ถ้าใครสนใจคลิประยองก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะก็เพิ่งอัปโหลดไปวันนี้ก็จะมาเป็นคลิปที่ไปเที่ยวมาอีกแล้วนะคะก็คือไปเชียงใหม่มาแล้วก็เป็นทริปที่ค่อนข้างยาวก็สำหรับเรามันยาวนะแบบไป4 วัน 3 คืนนะคะคือตอนแรกอะคลิปเนี้ยเรากะจะทำเป็นคลิปม้วนเดียวจบแบบเชียงใหม่ทริปแต่ว่ามันฟุตเทจแบบแค่วันแรกมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยจะมาแบ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นทริปเชียงใหม่ EP แรกนะรีวิวการเดินทางที่พักสถานที่ที่ไปเป็น honest opinion ที่แบบเราไปมาแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามดู EP อื่นๆกันนะคะทีนี้ตอนเนี้ยคือด้วยความที่มันเยอะมากเราจริงๆตอนนี้ก็คือมีคอมอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีมือถือคอยดูว่าเราไม่ได้ตกหล่นอะไรไปนะ ก็ไม่รอช้าเริ่มกันเลยดีกว่า วันแรกนะคะเราเรียกแท็กซี่มารับเราไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะเราไปสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ไลน์คือส่วนตัวด้วยความที่บ้านอยู่ใกล้สุวรรณภูมิอยู่แล้วด้วยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคไปเวียดเจ็ตก็ได้เพราะว่าได้ขึ้นสุวรรณภูมิ อันนี้ก็คือตอนแรกจะเป็นรีวิวทริปเชียงใหม่นะแต่ว่ามันก็คือเปิดด้วยการกินแล้วนะคะก็คืออันนี้เป็นอาหารเช้าจากสนามบินอันนี้เป็น Danish something อะแต่ว่าคือสำหรับเราคิดว่ามันใหญ่มากนะแต่ว่าก้อนนี้ประมาณ 30-40 บาทเองอะก็ไม่ได้แพงเพราะว่าขายในสนามบินแล้วก็มันมีร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆเลยอะคือร้านนี้อะ RWES นะ Rees แต่คืออร่อยนะคะคิดว่าโอเคอร่อยแล้วครั้งที่แล้วที่ไปสนามบินก็รู้สึกว่าซื้อกาแฟร้านนี้เหมือนกันทุกคนแล้วคือพีคมากก็คือเราก็เหมือนทำใจแล้วแหละว่าเดี๋ยวเมนจะต้องมาใช่ไหมก่อนขึ้นเครื่อง5 นาทีไปเข้าห้องน้ำคือเมนมานะคะแล้วคือเราอยากจะบอกว่าสิ่งเดียวที่ช่วยในทริปนี้จริงๆเลยเดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะไม่อยากให้เมนมาตอนไปเที่ยวเพราะว่าผ้าปูที่นอนโรงแรมส่วนมากมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วมันก็เป็นปัญหาระดับชาติของผู้หญิงนะคะอันนี้อ่ะคือสิ่งที่แบบต้องขอบคุณที่เราเอาไปมากๆนะคะคือเราจะบอกว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าเมืองไทยมีขายหรือเปล่าแต่เราเห็น Malaysian YouTuber เขาแบบพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นของ L'Oreal นะทุกคนแล้วมันก็เป็นเหมือนผ้าอ้อมที่แบบให้ดูข้างหลังเหมือนเป็นผ้าอ้อมแล้วก็ใส่นอนนะคะมันดีอ่ะมันใส่สบายแล้วแบบไม่ต้องวอรี่อะไรคือมันดีมากจริงๆทุกคนถ้าใครจะไปเที่ยวไม่อยากจะต้องแบบให้มันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งเดียวที่แบบถ้าให้พูดถึงทริปนี้ก็คืออันนี้เลยอ่ะคือ1 แพ็คอันเนี้ยมันจะมี2 ชิ้นนะคะแล้วมันก็จะแบบมีไซส์ให้ดูให้เลือกข้างบนอ่ะแบบเป็น S M L อะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราเลือกอันที่เป็น M มาก็ใส่ไม่ได้แน่นนะแต่มันก็ใส่พอดีนะคะแล้วก็ไม่ได้รวมเกินไปก็เราก็วาร์ปมาที่เชียงใหม่นะคะคุณแม่ก็ได้ทำการติดต่อพี่คนขับรถไว้นะคะคือพี่เขาก็น่ารักเขาจะช่วยดูว่าโอเคที่เราอยากไปวันนี้จะไปวันนี้เลยดีไหมเวลาไหนคนเยอะหรือว่าถ้าเราอยากไปไหนเราก็สามารถบอกพี่เขาได้ทีนี้ด้วยความที่ไฟลท์มันเช้ามากนะคะถึงเชียงใหม่เร็วมากแต่ว่าออกจากสนามบินเชียงใหม่ก็คือไม่เกิน10 โมงพี่เขาก็เลยพาไปกินเบรคฟาสต์แต่คือเรากินมาแล้วแต่คือแม่เราหิวที่แรกเลยนะไปเที่ยวทริปนี้เลยก็คือร้านชามเช้าเป็นร้านขายไข่กระทะนะแต่คือเราก็ไม่รู้จะสั่งอะไรเราก็เลยสั่งไข่ดาว ไม่รู้จะกินอะไรเพราะว่ายังอิ่มอยู่เลยนะคะกาแฟก็อร่อยนะเป็นกาแฟเย็นโบราณท
ที่ต่อมาคืออยู่ใกล้แบบตอนแรกพี่คนขับรถบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกันเลย ขึ้นรถไปประมาณ2นาทีอะคือทุกคนมันอยู่ข้างๆกันเลยนะคะคือลานดินก็คือเป็นตลาดขายของแฮนด์เมดหรือเป็นเสื้อผ้าสไตล์คนเหนือนี่ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เราก็ไปเจอเสื้อร้านหนึ่งน่ารักมาก แล้วสรุปก็ได้เสื้อนะคะ คุณแม่ได้กางเกงแล้วก็ได้กระเป๋า ก็คือทุบตั้งแต่ที่แรกเลยนะ ตัวนี้น่ารักมาก ไม่เยอะหรอกเพราะว่า ข้างหลังก็จะแบบว่าเป็นโบว์ผูกผูก ตัดเองค่ะตัดเอาแต่กางเกงก็ได้นะ ใบนี้150 เพราะว่าเดี๋ยวเราตัดใส่ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ใบนี้น่ารักอ่ะ บ้าน จ้ะ เนาะสวยเนาะ สวย your style ทำกางเกงค่ะโอนได้เลยค่ะ เท่าไหร่คะเป็นเศษ3 ชิ้น 850 กับ 350พัน นี่นะคะคือร้านนี้เสื้อผ้าน่ารักมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนี่แล้วอันนี้ก็คือจ่ายเงินแล้วนะคะแล้วเขาก็แบบผูกมาให้อย่างเงี้ยแบบ freaking cute สถานที่ต่อมานะคะก็คืออยู่ติดกันเลยก็คือบ้านข้างวัดคือตอนแรกอะพี่คนขับเขาก็จอดรถใช่ไหมเราก็ลงมา เราก็แบบมันไม่มีอะไรอะเขาพาเรามาทำไม แล้วพอเดินไปเรื่อยๆก็แบบอ๋อคือมันมีข้างในมันเป็นแบบตามตอกซอกซอยเล็กๆก็คือเป็นคอมมูนิตี้ของชาวเชียงใหม่นะคะมีร้านขายอาหารขายขนมขายของแฮนด์เมดแล้วก็ที่สำคัญเลยอะเขาจะมีเหมือนเป็นเวิร์กช็อปแบบว่าถ้าใครชอบปั้นเซรามิกอย่างเงี้ยวาดภาพให้อาหารไก่อย่างเงี้ยก็ไปกันได้นะคะคือน่ารักมาก คือด้วยความที่เราอ่ะเคยไปปายตอนที่แบบยังไม่บูมมากแล้วรู้สึกว่ามันมีความมินิมอลมีความยูนิคในสถานที่ แต่พอหลังๆพอมันบูมมากส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้ไปบ้านข้างวัดอ่ะมันทำให้เราแบบรีมายด์ถึงปายตอนที่มันยังไม่บูมมีกลิ่นอายความเป็นเชียงใหม่จริงๆคือถ้าใครมีเวลาว่างแบบ1 วันเต็มๆอะค่ะก็สามารถไปทำกิจกรรมในนั้นได้มันน่ารักมากทุกร้านคือน่ารักไปหมดเลยนะคะ เรากับแม่ก็ไปอยู่ร้านนี้นานมากเป็นร้านจริงๆร้านนี้มันเป็นร้านใกล้ๆลานจอดรถนะคะเป็นร้านขายเครื่องเงินแล้วราคาก็จะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของแต่ละเส้นที่ลูกค้าเลือกก็ทุกอีกแล้วนะคะแล้วเราไปอยู่บ้านข้างวัดกันนานมากทุกคนมันแบบเกือบเที่ยงนี่ก็ยังแซวกับแม่เลยว่านี่จะเที่ยงแล้วแบบยังไม่ได้ไปสักวัดเลยอะคือที่แรกก็ลานดินก็ช็อปมาแล้วทุบเรียบร้อยแล้วก็มาบ้านข้างวัดนะคะก็คือช็อปแต่หัววันจริงๆไม่รู้ถ่ายรูป ก็ตั้ง ฝึก ฉลาดมาก ทำไมไม่ให้สักทีเมื่อไหร่จะหย่อนไปแก้ข้างไหน ไปแล้วต่อมานะคะเป็นวัดแรกเลยก็คือวัดผาลาด
คือเราด้วยความที่อยู่บนเขาอากาศเย็นทุกอย่างคือไปเชียงใหม่รอบนี้คืออากาศเย็นนะคะประมาณ20ต้นๆแล้วคือชอบวัดนี้อ่ะแบบว่าสุดลูกหูลูกตาดูกว้างดูใหญ่มาก ที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะคือวัดนี้มีน้ำตกแล้ววัดเนี้ยเป็นวัดที่เรารู้สึกว่ามีฝรั่งเยอะนะคะแล้วส่วนมากที่เราเห็นน่ะคือถ้าใครชอบเทรลอยากซ้อมสนามอะไรอย่างเงี้ยคือฝรั่งบางครอบครัวเขาก็มาแบบชุดเต็มไม้โพมาเพื่อที่จะแบบมาเดินขึ้นเขาตรงนั้นที่เป็นหลังวัดอ่ะก็แต่เราใจไม่สู้นะคะแต่มันชันมากอะทุกคนแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากมาซ้อมสนามเทรลก็อันนี้น่าจะเป็นที่ที่ชาวเชียงใหม่แบบมาซ้อมกันบ่อยๆอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วก็ถึงเวลาข้าวกลางวันนะคะ คือเราก็รีเควสด้วยแหละว่าถ้ามีอาหารจีนร้านไหนก็แบบอยากลองอะไรอย่างเงี้ยเขาพาไปร้านเหมยเจียงนะคะ เป็นร้านที่น่าจะอยู่ในตัวเมือง แล้วก็เป็นอาหารจีนสไตล์ฮ่องกง แล้วก็นี่คือเมนูที่เราสั่งมานะทุกคน อันแรกนะคะคือผัดถั่วแขก อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆนะคะ เมนูที่2ก็คือกระเพาะปลากระเพาะปลาคือปกติเราจะไม่ค่อยกินแต่เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นกระเพาะปลาที่เราเคยกินส่วนมากตามห้างตามตลาดเขาจะใส่พริกไทยใส่หน่อไม้ใส่คือเราไม่แน่ใจแต่มันจะเทสเหมือนกันนะแต่อันนี้เหมือนเขาทำรสที่มันไม่ได้จัดจ้านแบบสไตล์คนจีนจริงๆนะคะรู้สึกว่าอร่อยในนั้นตอนที่ไปก็คือจะมีแต่คนจีนนะอันนี้เป็นกุ้งคล้ายๆกุ้งผัดพริกเกลือแต่กุ้งก็คือตัวใหญ่แล้วก็อร่อยมากนะคะแล้วมีข้าวผัดปูขาดไม่ได้แล้วจะบอกว่ามื้อนี้ได้ข่าวว่าจากคุณแม่ ได้ข่าวว่าไม่แพงนะคะหมดนี่ประมาณพันนิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งข้าวผัดปูมาแบบเป็นโถนะก็รู้สึกว่าคุ้มนะคะสเตชันต่อไปของเราก็คือแม่กำปองเราก็เคยได้ยินคำว่าแม่กำปองมาหลายครั้งแม่เราก็เคยไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือด้วยความที่เรายังไม่เคยไปเราก็เลยแล้วก็เนี่ยก็คือเห็นรูปภาพผ่านๆที่คนขับก็ต้องมานะอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ไปนะคะแล้วก็คนเยอะมากแบบตอนที่พี่คนขับขึ้นไปก็คือแบบต้องหยุดถ่ายรูปให้แบบกลุ่มคนขับดูว่าแบบแม่กำปองแตกแล้วนะคะคือวันนั้นคือคนเยอะมากจริงๆร้านแรกที่เราทุบนะคะคือร้านแมวดอยคืออยู่ตรงทางขึ้นนะพี่ที่เป็นเจ้าของร้านน่ารักมากแล้วก็เดี๋ยวจะใส่คลิปให้ดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้างเลยนะเนี่ยน่ารักมากอะทุกคนมันคือเป็นหน้าแมวแล้วสีก็แบบร้านเนี้ยคือเราซื้อเนี่ยนี่แพ็กเกจค่ะว่า like so cute ก็คือซื้อคือเป็นคนบ้าเครื่องเขียนนะคะซื้อหนังสือแมวมาแล้วก็ซื้อโปสการ์ดแล้วก็เขาแบบใจดีมากเลยอ่ะเขาแถมสติกเกอร์ให้ด้วยสติกเกอร์เหมียวน้อยนะคะเนี่ยออกมาแสงกำลัง เป็นไงอ่ะ หน้าตาดีอะ Mom แสงช่วยไว้ how do I look อุ้ยเกินจริงมากเลยอะบ้าน เห็นปะ
ก็จริงๆอ่ะจะมีรถหรือจะนั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจากตรงแม่กำปองก็ได้ใช่ไหมทางนี้คือเดินแบบชันแบบเดินแล้วก็คือมันเหมือนจะไม่เหนื่อยอ่ะแต่คือพอเดินแล้วใจก็ตึกเพราะว่าแบบมันเหนื่อยนะมันชันมากแต่ว่าวิวสองข้างทางก็สวยคือแม่กำปองอ่ะคือคนจะอยู่กันแบบช่วงข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นแต่จริงๆมันยังขึ้นไปแล้วมันก็คดเคี้ยวอย่างเงี้ยนี่ก็คือเดินขึ้นนะคะก็คือได้บรรยากาศจริงๆเรามาหยุดกันที่ร้านนี้ร้านชมนกชมไม้แล้วคืออยู่สูงมากทุกคนจากที่เขาให้จอดรถแล้วแบบจากที่รถมันเข้าไม่ได้แล้วใช่ไหมก็เดินขึ้นมานะคะแล้วคือเหนื่อยมากแล้วคือตอนเดินขึ้นมาก็ยังถามแม่ว่าจะลงยังไงเพราะขาลงอ่ะมันจะยากกว่าขาขึ้นเพราะขาลงเหมือนเราจะทรงตัวให้ดีๆเพราะไม่งั้นเหมือนเราจะต้องจิกขาลงอ่ะเพราะว่ามันชันใช่ไหมขึ้นไปคือตอนแรกเราก็แบบพักอยากกินของหวานแล้วเหมือนเราก็คุยกันเสียงดังมั้งคือบนร้านอ่ะพี่คนขับรถนั่งอยู่แล้วเขาก็เงยหน้ามาอ้าวมาถึงนี่กันเลยเหรอคือพี่เขาขับรถขึ้นมาแต่เราเดินขึ้นไปใช่ไหมเหมือนเห็นแสงสว่างเลยอะทุกคนคือแม่แบบโอ้โหดีมากเลยเนี่ยค่ะลงจะได้นั่งรถลงนะคะแล้วคือกาแฟอร่อยเหมือนเขาทำให้แบบตรงนั้นเลยอะถ้าใครเป็นคอกาแฟอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะชอบร้านนี้แล้วขนมอ่ะอร่อยอันนี้เรากินมันก็จะออกเป็นราสเบอร์รี่ซัมติงอะแต่ว่ามันอร่อยมากนะคะจริงๆเขามีเมนูเยอะมากนะเนี่ยจากในตู้เนี่ยก็แฮปปี้มากนะคะแต่คือเย็นวันนั้นน่ะพอลงมาจากแม่กำปองอะก็ตอนแรกจะไปกินสุกี้ช้างเผือกใช่ไหมทุกคนสิ่งที่ทุกคนต้องไปกินตอนมาเชียงใหม่คือคิวเห็นแล้วคือพี่คนขับพาไปทั้ง2 สาขาเลยนะคะแต่คือเห็นคิวแล้วไม่ได้รอไม่ได้จริงๆเพราะหิวมากนะคะแล้วเขาก็เลยพาไปตลาดนะมันเป็นตลาดที่แบบมีฟู้ดทรัคนะคะแล้วนี่คือสิ่งที่เรากินนะแรนดอมมากก็คือมีข้าวกับปลาที่เขาแกะมาให้อะจานเนี้ยทุกคนคือมัน50 บาทคือกรุงเทพก็หาราคานี้ไม่ได้นะคะที่เป็นปลากระพงทอดแล้วก็แกะแล้วก็มีกิมจินะคะแล้วก็มีต็อกบกกิแล้วแน่นอนก็คือจะต้องมีไอติมนะไอติมอร่อยมากชื่อร้านสกู๊ปนะคะแล้วเย็นวันนั้นก็กลับเข้าที่พักทีแรกประมาณนี้นะคะสำหรับเชียงใหม่ EP แรกวันแรกที่ไปเชียงใหม่ก็เดี๋ยว EP ต่อไปจะรีวิวที่พักที่ไปพักแถวในเมืองนะคะแล้วก็จะมีแนะนำที่เที่ยวอีกเยอะมากเพราะว่าทริปนี้รูปเยอะมากเลยนะคะ EP ต่อไปก็จะมีรูปที่แบบไปแชร์มาให้ดูนะก็ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะคะบ๊ายบาย